บนโซเชียลแชร์เตือนว่าจงบอกต่อกันไปมะเร็งกระเพาะอาหารติดต่อได้ทางน้ำลายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับมะเร็งกระเพาะอาหารติดต่อได้ทางน้ำลายจริงไหมครับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยครับเกิดจากมีองค์ประกอบหลายปัจจัยร่วมกันทำให้เซลล์ในร่างกายทำงานผิดปกติไม่ได้ติดต่อผ่านทางน้ำลายครับส่วนโรคติดต่อที่ผ่านทางน้ำลายที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมะเร็งกระเพาะอาหารน่าจะหมายถึงการติดเชื้อ H. pylori นะครับเชื้อ H. pylori คืออะไรครับเชื้อ Helicobacter pylori เรียกสั้นๆว่าเชื้อ H. pylori อยู่ในกลุ่มเชื้อแบคทีเรียแกมลบมีความสามารถในการทนกรดแล้วก็อาศัยอยู่ในบริเวณเยื่อบุของกระเพาะอาหารการติดเชื้อเป็นการติดเชื้อจากคนสู่คนโดยการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะขับถ่ายออกมาจากอุจจาระของผู้ป่วยแล้วก็พบได้ในสารคัดหลั่งที่หลั่งออกมาจากกระเพาะของผู้ป่วยเช่นพบได้ในน้ำลายในน้ำย่อยหรือแม้กระทั่งอาหารที่ผู้ป่วยอาเจียนออกมาแล้วทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้เลยเหรอครับเมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดการอักเสบของกระเพาะอาหารเมื่อการอักเสบดำเนินไปเป็นระยะเวลานานเกิดการอักเสบเรื้อรังจะทำให้เซลล์ของเยื่อบุกระเพาะอาหารเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์แล้วก็พัฒนาเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารในที่สุดจริงๆคนบนโลกใบนี้กว่าครึ่งโลกติดเชื้อ H. pylori ครับแต่ว่าโรคมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยพบได้น้อยเมื่อเทียบกับจำนวนคนที่ติดเชื้อ H. pylori จากข้อมูลโอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารอยู่ที่ 2% ของจำนวนผู้ที่ติดเชื้อ H. pylori แสดงว่าเชื้อนี้ติดแล้วก็ไม่ได้เสี่ยงเป็นมะเร็งทุกคนใช่ไหมครับใช่มันต้องมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วยซึ่งความเสี่ยงแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันปัจจัยอื่นมีอะไรอีกบ้างครับการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยยังไม่เป็นที่ทราบชัดเจนแต่ว่าจากการศึกษาที่ผ่านมาก็พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ 1. เกี่ยวกับชนชาติทางเอเชียจะเป็นมากกว่าทางยุโรปโดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลีจีน 2. มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารก็เพิ่มความเสี่ยง 3. เพศชายก็เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารมากกว่าเพศหญิง 4. คนที่อายุมากโดยเฉพาะมากกว่า50-55 ปี 5. โรคอ้วนเนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งได้หลายระบบรวมทั้งมะเร็งกระเพาะอาหารด้วย 6. การดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ 7. การรับประทานอาหารประเภทปิ้งย่างลมควันของหมักดองอาหารเค็มอาหารแปรรูป 8. ติดเชื้อ H. pylori ก็เป็นหนึ่งในนั้น 9. คนที่ไม่ค่อยกินผักผลไม้ 10. คนที่มีประวัติผ่าตัดกระเพาะอาหารมาก่อนมันต้องเป็นปัจจัยเสี่ยงร่วมกันหลายๆอย่างไม่ใช่อันใดอันหนึ่งชัดเจนครับว่ามะเร็งกระเพาะอาหารไม่ได้ติดต่อทางน้ำลายและไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ H. pylori เพียงอย่างเดียวคนที่ติดเชื้อ H. pylori 80-90% จะไม่มีอาการแสดงจะมีส่วนน้อยครับประมาณ 10-20% เท่านั้นที่จะมีอาการแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการแสดงที่เกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะอาหารทั่วๆไปเช่นปวดท้องแสบท้องจุกแน่นท้องเวียนลิ้นปี่ในบางรายถ้ามีแผลในกระเพาะอาหารหรือลำไส้อาจจะมาด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือดถ่ายอุจจาระเป็นสีดำนอกจากนี้อาจจะมีอาการแสดงที่เกิดขึ้นนอกระบบทางเดินอาหารได้แต่ว่าพบได้เป็นส่วนน้อยมากจะมีวิธีรักษายังไงครับการติดเชื้อ H. pylori สามารถรักษาได้ครับด้วยการรับประทานยาลดกรดร่วมกับยาปฏิชีวนะมากกว่า 90% ของผู้ป่วยสามารถกำจัดเชื้อ H. pylori ได้ที่สำคัญสามารถป้องกันได้เนื่องจาก H. pylori เกิดจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนก็สามารถป้องกันได้ด้วยการกินอาหารที่สะอาดใช้ช้อนกลางล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะรับประทานอาหารส่วนเรื่องมะเร็งกระเพาะอาหารคุณหมอแนะนำให้เลี่ยงปัจจัยเสี่ยงดังนี้ครับก็ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราหลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่างลมควันหมักดองอาหารแปรรูปอาหารเค็มกินผักผลไม้ให้มากควบคุมอาหารออกกำลังกายไม่ให้เกิดภาวะอ้วนที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งครับสรุปแล้วมะเร็งกระเพาะอาหารติดต่อได้ทางน้ำลายที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับคงยังเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นคิดว่ายังไม่ควรแชร์ต่อครับห่างไกลโรคภัยด้วยการรู้เลี่ยงปัจจัยเสี่ยงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียลเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์